ชีวิตกินแกลบอยู่แล้วเนี่ยแต่อยากจะติดแกรมกับเขาอันนี้แหละจะเกิดปัญหางั้นเวลาเราจะออมเงินเราน่าจะตะโกนให้ทุกคนเขารู้บอกให้ทุกคนเขารู้เลยว่าช่วงนี้เราจะออมเงินนะเราจะเก็บเงินนะถ้าเรารักตัวเองเรารู้ว่าตัวเองเรามีคุณค่าเราจะไม่ไปตามหาการยอมรับจากคนอื่นสวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Wealthy Noni กันอีกครั้งนะคะเพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมบางคนที่ดูมีชีวิตหรูหราบนโลกโซเชียลแต่ชีวิตจริงของเขานั้นกลับเครียดเรื่องเงินอยู่ค่ะอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คนกลุ่มนี้มีพฤติกรรมแบบนี้กันนะแล้วทำไมคอนเทนต์แบบอวดร่ำอวดรวยอาจจะทำให้เราไปสู่ปัญหาหนี้แบบก้อนโตได้วันนี้เราจะมาหาคำตอบกับอาจารย์ปิงกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปิงสวัสดีครับอาจารย์ปิงคะเดี๋ยวนี้ค่ะมีหลายคนมากเลยที่เขาใช้ชีวิตดูหรูหรามีความสุขมากๆบนโลกโซเชียลค่ะแต่ทั้งที่จริงๆแล้วชีวิตเขาอาจกับมีปัญหาเรื่องเงินอยู่อาจารย์ปิงมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะเราต้องมองพอจะมองใน2มุมก่อนมุมที่1ก็คือมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมถูกไหมครับเวลาเราไปไหนอะไรเงี้ยเราก็อยากจะบอกเพื่อนเราเจออะไรดีๆเราก็อยากบอกเพื่อนเราเจออะไรที่มีปัญหาเราก็อยากบอกเพื่อนเราเขาถึงบอกว่าของบางอย่างเนี่ยมันขายด้วย word of mouthถูกไหมครับเราเจอของดีเราก็บอกโอ้โหร้านนี้ดีมากเลยนะไปทานกันสิถูกไหมเราเจออะไรไม่ดีเราบอกสินค้าตัวนี้ไม่ดีอย่าไปใช้ถ้าเราบอกในสิ่งที่เราเป็นแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรอันนี้จริงๆผมก็คิดว่าไม่ได้ผิดอะไรอย่างเช่นบางคนเขาบอกว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เด็กเจนใหม่ชอบเป็นชีวิตติดแกรมถูกไหมครับผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ผิดถ้าเขามีปัญญาในการจ่ายแล้วนั่นคือวิถีชีวิตของเขาจริงๆเพียงแต่ว่าถ้าเราเป็นคนใกล้ตัวเราก็จะต้องบอกให้เขาระมัดระวังนิดนึงเพราะบางคนก็จะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของเขามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาไปไหนเขาก็อยากบอกให้เพื่อนของเขารู้แต่เขาลืมไปว่าพอเป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยครับคำว่าโซเชียลมีเดียคือสื่อสังคมแปลว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นส่วนตัวในนั้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาออกมาเปิดเผยอย่างนี้ครับมันอาจจะทำให้คนที่เขาไม่มีเกิดความรู้สึกคับข้องใจแล้วเกิดความรู้สึกเหลื่อมล้ำแล้วปัญหามันจะเกิดว่าคนที่ไม่มีแล้วรู้สึกว่าเหลื่อมล้ำเนี่ยครับชีวิตกินแกลบอยู่แล้วเนี่ยแต่อยากจะติดแกรมกับเขาอันนี้แหละจะเกิดปัญหาว่าคนบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเห็นเพื่อนเราเป็นแบบนี้เราก็อยากจะได้รับการยอมรับอาจารย์ปิงมองว่าทั้งสื่อแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เดี๋ยวนี้ค่ะมีผลกับการใช้จ่ายของคนยุคนี้เยอะไหมคะมีผลมากครับเพราะว่าพอเราเห็นเรื่อยๆอะไรที่เราเห็นเรื่อยๆครับเราจะรู้สึกจากแต่เดิมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้อยากได้ถูกไหมครับพูดใส่หูเราไปเรื่อยๆทุกวันเราจะเริ่มรู้สึกหรือมันจริงอย่างที่เขาพูดผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยบอกสมัยก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยครับอยู่ในเส้นศูนย์สูตรแปลว่าแดดเราร้อนเพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะผู้ชายผู้หญิงผิวเนี่ยมันต้องคล้ำถูกไหมครับนักการตลาดอยากขายของเนี่ยเวลาเขาขายของเขาอยากให้ผลิตเยอะๆเขาจะได้กำไรเยอะๆถูกไหมครับก็อาจจะบอกว่าเขาอยากขายไวท์เทนนิ่งโลชั่นเขาอาจจะอยากขายครีมบำรุงผิวเพราะฉะนั้นขายแค่ประเทศเขาอย่างเดียวมันอาจจะได้กำไรไม่พองั้นทำยังไงให้คนแถวเนี้ยใช้ด้วยก็ต้องมีโฆษณามาย้ำเรื่อยๆถูกไหมครับโฆษณาก็จะบอกเราว่าเนี่ยนะถ้าเมื่อไหร่ถ้าผิวคุณคล้ำโฆษณาก็จะบอกผู้ชายแฟนของคุณจะเปลี่ยนไปมีคนอื่นแล้วถ้าคุณใช้ไวท์เทนนิ่งโลชั่นยี่ห้อนี้7 วันแค่นั้นเองผิวคุณจะขาวใสกระจ่างวิ่งเลยแล้วก็ตอกย้ำเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเราจะรู้สึกว่าผู้หญิงจะสวยกลายเป็นทัศนคติเปลี่ยนแล้วว่าผิวต้องขาวทั้งที่ถ้าจริงๆเราย้อนไปดูสมัยก่อนเราชมผู้หญิงเนี่ยครับเราบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีผิวสีน้ำผึ้งเราชมนี่คือสมัยก่อนเราชมว่าสวยคือผิวสีน้ำผึ้งเราไม่ได้บอกว่าผู้หญิงไทยต้องผิวขาวเลยแต่เนี่ยคือกลยุทธ์ของนักการตลาดที่เขาตอกย้ำมาเรื่อยๆงั้นสิ่งนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าพอคอนเทนต์พวกนี้ครับอวดร่ำอวดรวยออกมาเรื่อยๆเขาก็จะพูดออกมาบ่อยๆจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาพูดเยอะๆเราก็เห็นเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าโอเคคนทั่วไปเขาใช้แบบนี้กันนะถ้าเราไม่ใช้เราไม่ได้เข้ากลุ่มอันนี้ก็เลยจะเกิดเป็นปัญหาละทำให้เรามีการใช้จ่ายเกินความจำเป็นค่ะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงบ้างคะว่าเราใช้เงินเกินตัวแล้วมีสัญญาณอะไรเตือนบ้างคะสัญญาณที่จะเตือนว่าพฤติกรรมในการใช้จ่ายเราอาจจะไม่เหมาะสมเนี่ยครับมองง่ายๆที่1เราไม่อยากจะเปิดเข้าไปในพวกโมบายแบงกิ้งของเราเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกว่าไม่อยากจะเห็นภาพปวดใจว่าเงินเดือนมันจะหมดแล้วอันนี้คือสัญญาณเตือนภัยอันแรกเลยว่าอะไรที่ดีๆถูกไหมครับเราอยากจะเข้าไปดูสมมุติเราโพสต์อะไรที่มีคนไลค์เยอะๆเราอยากเข้าไปดูตลอดเลยว่ามีคนกดไลค์เราเท่าไหร่แล้วมีแมสเสจเข้ามาเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่ถ้าอะไรที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่อยากเห็นเราไม่อยากดูเราเริ่มอยากจะหลอกตัวเอง
เราไม่อยากจะเห็นแล้วว่าเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่ไอ้นี่คือสัญญาณอันแรกแล้วแปลว่าเรากำลังมีการใช้จ่ายที่เกินตัวอันที่2ที่จะเป็นปัญหาอีกก็คือว่าพอถึงสิ้นเดือนเงินเริ่มไม่พอใช้เราเริ่มอาจจะต้องไปขอพ่อแม่มาใช้เราเริ่มจะต้องไปเอาบัญชีเงินฝากประจำมาใช้แทนที่จะใช้การโอนปกติอันนี้ก็จะเป็นอันที่2อันที่3เลวร้ายกว่านั้นก็คือว่าหนี้ที่มีอยู่ก็กลายเป็นว่าต้องผ่อนชำระขั้นต่ำอันนี้ก็ยิ่งเป็นสัญญาณอีกว่าอ๋ออันนี้มันส่งผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ที่มีด้วยนะอันที่4จะแย่ไปกว่านั้นอีกก็คือต้องมีการใช้บัตรเครดิตเนี่ยครับไปรูดเงินสดออกมาซึ่งก็จะต้องมีทั้งดอกเบี้ยมีทั้งค่าธรรมเนียมต่างๆพวกนี้จะเป็นสัญญาณทำให้เรารู้เลยว่าพฤติกรรมในการใช้จ่ายของเราเริ่มไม่เหมาะสมแล้วเราต้องระมัดระวังแล้วว่าเราใช้จ่ายจนเกินตัวไปหรือเปล่าทีนี้ค่ะสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้บางคนเขาใช้ชีวิตหรูหราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเพราะว่าเพื่อนด้วยเพื่อนที่ชวนเรากินหรูอยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยอยากถามอาจารย์ปิงว่าเราจะมีวิธีปฏิเสธหรือว่าทำยังไงได้บ้างคะให้เรารักษาทั้งเพื่อนด้วยแล้วก็รักษาเงินได้ด้วยจริงๆเนี่ยครับมีอยู่เทคนิคนึงซึ่งเทคนิคเนี้ยมันเป็นกระแสเป็นไวรัลอยู่ใน IG มาเป็นปีๆแล้วจะมีแนวคิดในเรื่องของ quiet luxury ถูกไหมครับที่บอกว่าแต่งหรูแต่ไม่ต้องตะโกนเนี่ยเดี๋ยวคนก็รู้เองแหละว่าเรารวยก็เริ่มมีคนเนี่ยครับมาทำคอนเทนต์ทางการเงินแล้วก็ใช้แนวคิดของ quiet luxury เนี่ยแต่เขาเปลี่ยนเป็น loud budgeting เขาก็จะใช้แนวคิดบอกว่าเฮ้ยงั้นเวลาเราจะออมเงินเราน่าจะตะโกนให้ทุกคนเขารู้บอกให้ทุกคนเขารู้เลยว่าช่วงนี้เราจะออมเงินนะเราจะเก็บเงินนะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนจะชวนเราไปไหนก็แล้วแต่เราบอกเขาไปตั้งแต่ล่วงหน้าแล้วว่าเรากำลังจะเก็บเงินเพื่อเป้าหมาย1 2 3 4 5ต่อไปนี้เพราะฉะนั้นพอเพื่อนมาชวนปุ๊บอันที่1เพื่อนอาจจะรู้ตั้งแต่แรกละก็ไม่ได้ชวนเราไปใช้จ่ายอะไรที่เกินตัวอันที่2พอเขามาชวนเราปุ๊บเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าตอนนี้เรากำลังวางแผนการเงินเรากำลังมีเป้าหมายในอนาคตแบบนั้นแบบนี้ซึ่งในทางตรงกันข้ามถ้าเขามาชวนเราไปใช้จ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็จะชวนเขากลับด้วยซ้ำว่ามาร่วมกันวางแผนการเงินไหมเพื่อทั้งชีวิตของเราชีวิตของเพื่อนเราจะดีขึ้นเราจะทำยังไงได้บ้างคะถ้าอยากลดนิสัยกินหรูอยู่สบายลดภาษีทางสังคมอะค่ะเพื่อให้การเงินเราดีขึ้นแต่ก็อยากใช้ชีวิตให้มีความสุขอะค่ะจะทำยังไงให้มันมีสมดุลนะคะง่ายๆก็คือแฮปปี้ทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตอะค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอันแรกเลยเราต้องรักตัวเองก่อนเราต้องยอมรับตัวเองก่อนเราต้องให้เกียรติตัวเองก่อนงั้นถ้าเรารักตัวเองเรารู้ว่าตัวเองเรามีคุณค่าเราจะไม่ไปตามหาการยอมรับจากคนอื่นเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีความจำเป็นแล้วว่าเราจะต้องใช้นาฬิกาแพงๆเราจะต้องมีเสื้อยี่ห้อแบรนด์ดังๆเพื่อให้เพื่อนมายอมรับเราเพราะตอนนี้เรายอมรับตัวของเราเองแล้วอันที่1อันที่2พอเรายอมรับตัวของเราเองแล้วเรารักตัวเราเองแล้วเราเคารพตัวเองอันที่2เราก็ต้องมีสังคมที่ดีเราก็ต้องรู้จักเลือกคบคนถูกไหมครับพระพุทธเจ้ายังเคยบอกไว้เลยว่าคบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเลือกคบคนเลือกสังคมถ้าเราไปอยู่ในสังคมที่เขาอวดร่ำอวดรวยเราไปอยู่ในสังคมที่เขาวัดคนที่วัตถุถ้าอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้วัดความเป็นเพื่อนด้วยตัวตนของเราแต่เขาวัดความเป็นเพื่อนด้วยเปลือกที่หุ้มเราอยู่เพราะฉะนั้นสังคมแบบนั้นก็อาจจะไม่เหมาะกับเราอันถัดมาเราก็ต้องรู้จักมีการวางแผนทางการเงินเพราะการวางแผนทางการเงินเนี่ยครับจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีมากเลยอนาคตเรามีเป้าหมายอะไรบ้างในชีวิตเป้าหมายพวกนี้ในชีวิตเราคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วดังนั้นเราจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่แล้วเราจะเหลือใช้จ่ายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะป้องกันเราเลยว่าเราจะไม่มีการใช้จ่ายจนเกินตัวเพราะค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นเราจะมีการกำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกการวางแผนทางการเงินไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องกินข้าวแกงข้างถนนเราจะต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่เราบอกว่าทำยังไงที่จะทำให้การใช้ชีวิตของเราวันนี้แล้วก็อนาคตเนี่ยครับไม่มีปัญหาก็คือก็ไม่ได้บอกว่าให้สุขในอนาคตแล้วมาเบียดเบียนตัวเองวันนี้แต่เราบอกเราอยากจะเห็นทุกคนมีความสุขทั้งวันนี้แล้วก็อนาคตการวางแผนการเงินก็จะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้อาจารย์ปิงคะแล้วถ้าคนกลุ่มนี้เขาอยากจะเริ่มเก็บเงินให้ได้จริงๆเลยค่ะอะไรคือสิ่งแรกที่เขาควรทำอะสิ่งแรกที่ควรทำก็คืองั้นเขาก็จะต้องเปลี่ยนสมการของเงินเก็บครับว่าต่อไปนี้เราจะไม่ใช้สมการแบบเดิมๆแบบเดิมๆคือคนชอบบอกว่าเงินเก็บก็คือเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายแต่ต่อไปนี้ครับเราต้องบอกตัวเองว่า pay yourself first ได้เงินเดือนมาจ่ายตัวเองก่อนวิธีการที่เราจะจ่ายตัวเองก่อนทำยังไงติดต่อธนาคารได้เลยบอกว่าขอใช้บริการตัวหนึ่งเขาเรียกว่า payroll deduction
เขาจะหักเงินเดือนของเราเนี่ยครับจากบัญชีเงินเดือนไปใส่อีกบัญชีหนึ่งโดยอัตโนมัติถ้าอย่างเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เรามีการเก็บเงินอย่างมีวินัยได้ละและอย่างน้อยเราก็อาจจะเก็บให้ได้สัก 10% เป็นตัวเลขขั้นต่ำที่จะสร้างวินัยของเราเพราะถ้าเกิดเราบอกเราเก็บแค่ 1% 2% บางทีมันก็ดูแล้วไม่ได้ใช้ความพยายามหรือว่าไม่ได้มีวินัยจริงอย่างน้อยถ้าเราเก็บได้สัก 10% อันเนี้ยมันจะเป็นการสร้างวินัยทางการเงินให้ตัวเองด้วยวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปิงมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆสำหรับคนที่ตอนนี้เขาอาจจะกำลังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอวดร่ำอวดรวยบนโซเชียลอยู่เพื่อให้เขาจะได้มีสุขภาพการเงินที่ดีขึ้นนะคะอย่างแรกก็คือต้องเริ่มรักตัวเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องวางแผนการเงินให้ดีค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปิงมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะแล้วถ้าอยาก Wealthy Noni ไปด้วยกันอย่าลืมรอติดตามต่อไปด้วยค่ะ